ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีเป็นไม่แน่ใจเคเจไม่แน่ใจว่าเป็นไหมอะไรนะคะเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ตอนนี้เคเจอยู่บาหลีนะคะคือหาซื้อใหม่ไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ค่ะมันจะอยู่เส้นประมาณขนาด1มิลเคเจจะใช้2เส้นควบนะคะแล้วก็มีเข็มเบอร์5/0แล้วก็มีกรรไกรค่ะส่วนใครที่อยากจะให้เคเจนะคะพาทัวร์ร้านไหมพรมนะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะข้างล่างเคเจจะพาทัวร์ให้นะคะเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ